สปอร์ตรับออกแบบจะทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร0816646143ย้ำ0816646143ว่ามีอยู่ลำหนึ่งผมมา13 คนใส่น่าจะหมดทะเลแล้วแหละเราดูนะพี่ผมต้องรอก่อนกินนมก่อนแม่เราผมไม่ได้ตัวยังโดนไปโดนทั้งตัวนะโดนไม้ตามไม่แข็งแมวนะแต่ไม่ค้างนะไม่ค้างตัวใหญ่โอเคผมตามชมครับผมเราก็มาเปลี่ยนหมายใหม่หมายในการปล่อยเราวันนี้นะครับที่เราอยู่หน้าบริเวณ
ร้านชื่อนะผมที่ผมไปบ่อยๆนะในช่องอ้วนพางลองไปติดตามส่วนของที่พักก็ไม่แพงนะผมก็อร่อยนะบริเวณบ้านเราก็จะมีรีสอร์ทอยู่ตรงปลายสะพานนะผมเป็นรีสอร์ทชื่อว่าบ้านปลายสะพานหลังไม่แน่ใจว่าซอยเขาไว้รองรับสำหรับพวกครอบครัวใหญ่ๆออกมา4-5 ครอบครัว10-20 คนได้อยู่ครับผมกิจกรรมทางรีสอร์ทนะผมถ้าเขาจะมีอะไรให้ก็ต้องลองติดตามชมนะผมว่าเป็นรีสอร์ทเพิ่งสร้างเสร็จนะผมน่าจะเปิดอีกไม่นานนะครับผมยังไงรอเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ในช่องอ้วนทางทะเลบุรพาแล้วกันเพื่อนๆพี่ๆนะลองติดตามรับชมส่วนที่ว่าใครอยากจะตกปลาผมว่าจะขอทำเครื่องใหม่ตอนนี้เครื่องอาการไม่ไหวแล้วเครื่องแย่ผมจมน้ำทีนึงแต่ต้องแต่งเครื่องใหม่ก็รอติดตามชมกันผมมาสนุกสนานในการตกปลางมหอยของชุมชนบ้านคลองใหญ่เรานะผมว่าทางชุมชนคลองใหญ่เรามีพวกกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรนะจัดกิจกรรมพานักท่องเที่ยวมาชมพวกอะไรอะของพื้นบ้านแถวคลองใหญ่นะผมไม่แน่ใจต้องไปขอหาข้อมูลรายละเอียดนิดนึงกันจะมาทำให้เพื่อนๆชมนะก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะผมนานๆได้ออกทีนะผมไม่ค่อยมีเวลาครับทำหลายอย่างก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมเดี๋ยวไปงมหอยก่อนนี่ครับผมหอยที่เราได้กันนะผมวันนี้เราก็ได้กับข้าวหรือกับแก้มไม่รู้นี่เราก็มา4 คนนะ4 คนเราวางแผนกันว่าจะเอาคนละ10 โลนะเราวางแผนไว้ว่าจะเอาคน10 โลนะไม่ขอเบอร์ตีเราก็กำลังจะกลับเข้าบ้านแล้วนะผมกลับเข้าบ้านนี่มันนี่แล้วน้ำตาคอยเนี่ยหายแล้วเอาสมอเก็บนะผมตอนนี้เราก็เป็นไงน้าผีสัมภาษณ์น้าผีก่อนนะผมตอนนี้บอกน้าผีระวังหอยตัวผู้หอยตัวเมียหน้าตาเป็นไงน้าผีฮะอะไรน้าผีไม่รู้จักหอยตัวผู้ตัวเมียตายแล้วแบบนี้นี่เราก็จะเข้าบ้านนะผมดูบรรยากาศโดยรอบนะผมบริเวณปลายสะพานบ้านคลองใหญ่นะผมโอเคนี่เราก็เสร็จแล้วกิจกรรมของเรานะผมกิจการงมหอยแครงนะผมอันนี้เราก็เสร็จแล้วผมกิจกรรมงมหอยแครงของเราวันนี้นะผมที่เรามากับแกงน้าผีนะผมเราก็เดี๋ยวกลับเข้าบ้านนะผมเดี๋ยวกลับเข้าบ้านเพื่อที่ไปทำกับข้าวของเราเย็นนี้กันนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ยตั้งเป้าไว้คนละ10 โลได้พอกันคนละ10-20 ตัวได้แล้วก็ได้หลายโลอยู่มั้ยเนี่ยใช่ไหมไปดูนะเราก็ประมาณ2 โลนะวันนี้ตัวใหญ่อยู่วันนี้โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะผมยังไงก็อย่าลืมก